ตรงนู้นนะคะเพื่อนๆที่เห็นปุ่มเล็กๆอยู่ตรงกลางจอนะคะ ที่เคยพาขึ้นไปเที่ยวบนจุดชมวิวมองจากตรงนี้ขึ้นไปเล็กนิดเดียวเองค่ะ อันนี้เราอยู่ฝั่งตรงข้าม โอ้ยอย่าบินเร็วนะสิเดินมาจะสุดแล้วค่ะเพื่อนๆมาดูแมงกะพรุนกัน ดูเจลลี่ฟิชตัวนี้ดูมันว่ายน้ำอีกตัวค่ะเพื่อนๆตรงนี้